สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเอฟซีนะผมนะคลิปนี้นะเดี๋ยวพามาไถนะไถปลาหนาวเรื่องของพี่น้องนะนี่ก็เบิดอายุแล้วนะไถออกนะเพื่อเตรียมแปลงที่ลงอีกรุ่นนึงนะพี่น้องนะเดี๋ยวเบิ่งกันนะต้นสูงนะพี่น้องเบิดความรถนะเก็บผลผลิตไปเดือนเพิ่งนะไถออกนะเพื่อที่เตรียมลงรุ่นไหมนะตอนนี้กำลังพอผลิตไว้นะไปได้บ่นะพี่น้องน้ำในร่องครับแปลงนี่ก็ประมาณเกือบ2 ไร่นะพี่น้อง